เดี๋ยววันนี้จะมาติดตั้งตัวเลอดิสที่ใช้กับซับวูฟเฟอร์โดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวติดตั้งแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวรอสักครู่ครับผมต้องถอดไดเวอร์ตัวดอกซับออกมาแล้วเอาเลอดิสไปติดที่ตูดแม่เหล็กนะครับเสร็จแล้วก็ถึงจะใส่ดอกซับกลับไปใหม่แล้วลองเปิดฟังดูว่าเป็นยังไงบ้างโอเคครับเดี๋ยวรอสักครู่ถอดดอกซับออกมาเรียบร้อยแล้วครับตูดแม่เหล็กอย่างใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยไม่ธรรมดาส่วนน็อตก็วางเรียงเอาไว้ในตำแหน่งเดิมนะครับเดี๋ยวจะติดตั้งกับไปที่ตำแหน่งเดิมไม่ได้ย้ายน็อตไปไหนนะครับโอเคนี่แล้วก็จะเอาตัวเจ้าเลอดิสไปแปะด้านข้างตรงนี้กับตรงนี้นะครับซ้ายขวาเดี๋ยวติดตั้งเสร็จเป็นยังไงเดี๋ยวรู้เรื่องโอเคครับผมติดตั้งเลอดิสแมกเนติกที่ตัวซับวูฟเฟอร์เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะออกมาประมาณนี้อันนี้ผมติดไว้แบบนี้นะหนึ่งซ้ายหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ขวาอีกหนึ่งตัวผมติดท่านี้นะโอเคเดี๋ยวผมประกอบกลับก่อนครับติดตั้งเลอดิสแมกเนติกเข้าไปที่ซับวูฟเฟอร์เรียบร้อยแล้วแล้วก็ประกอบดอกซับกลับไปเรียบร้อยแล้วนะครับสภาพเหมือนเดิมทุกอย่างเดี๋ยวไปลองฟังเสียงแรกพร้อมกันเลยว่าติดตั้งเลอดิสแมกเนติกที่ตัวดอกซับวูฟเฟอร์แล้ว เสียงโดยรวมจะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเค